และต้องบอกเลยนะครับว่าทริปนี้ไปแคมปิ้งที่ไกลที่สุดโอ้โหเป็นไงดูวิวก่อนวิวดีจัดวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษวันนี้จะสวมบทเป็นพ่อครัวสักหน่อยซึ่งต้องบอกเลยว่าเมนูพิเศษวันนี้ที่พอจะทำนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเมนูประจำตระกูลของพอสนะฮะเรียกได้ว่าทำมากว่า50 ปีและประเด็นคือพอสต้องกินทุกเช้ากระเทียมเข้าตาปลายตาหยุดเล่นแป๊บนึงนะฮะสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะไปแคมปิ้งกันนะครับที่แคมป์สโตนจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมและเราไม่ได้ไปคนเดียวครับเราพาแก๊งถั่วงอกไปด้วยนี่พี่กวางอันนี้ป้าที่เสริมนะครับนี่ก็ระยะทางก็ประมาณ700 กว่ากิโลนะฮะคาดว่าจะเดินทางประมาณ 8-9 ชั่วโมงนะฮะและต้องบอกเลยนะครับว่าทริปนี้ไปแคมปิ้งที่ไกลที่สุดที่เคยไปนะครับเดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงไปลุยกันเลยครับเอาละครับตอนนี้เราก็จอดพักอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับผ่านมาแล้ว300 กว่ากิโลฮะครึ่งทางแล้วอันนี้ก็แวะกินข้าวกันครับนี่เดอะแก๊งแวะกินข้าวคาดว่าน่าจะอีก 3-4 ชั่วโมงนะ3-4 ชั่วโมงน่าจะถึงครับผมใช่ไหม3-4-12โอ้โหแวะกินข้าวเติมพลังกันหน่อยอีกสักพักถึงครับผมเดี๋ยวเจอกันที่แคมป์ครับเอาละครับเราก็ถึงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สโตนแคมป์นะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะโอ้โหเป็นไงดูวิวก่อนวิวดีจัดบรรยากาศดีมากครับขับรถสนุกมากเลยเพราะว่าขึ้นเขามาคดเคี้ยวมากๆโอ้โหวิวดีมากดูสิโอ้สวยมากเดี๋ยวก็ไปเตรียมตัวกางเต็นท์นะฮะแต่จะบอกไว้ก่อนนะฮะวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษวันนี้จะสวมบทเป็นพ่อครัวสักหน่อยเพราะปกติก็ไม่ค่อยได้ทำอาหารใช่ไหมวันนี้เรามีเชฟใหญ่มาด้วยป้าของเราเองนี่เชฟใหญ่นี่เดี๋ยววันนี้มาทำอาหารกันครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูวันนี้จะเป็นอะไรขึ้นมาแคมป์แบบนี้ก็เมนูง่ายๆครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อนครับเจอกันครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวแบบของดีเชียงใหม่เขาบอกว่าอร่อยมากๆนะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูกันเลยนี่ครับนี่ส้มสายน้ำผึ้งคุณภาพดีจากอำเภอฝางนะฮะของพี่ชายผมเองส้มกำนันปั่นนี่ชื่อส้มกำนันปั่นนะฮะเขามีสโลแกนด้วยเขาบอกว่าคนปลูกอมยิ้มคนชิมอมเหรียญครับผม เดี๋ยวลองมาชิมดูนะครับว่ามันจะอร่อยอย่างที่เขาบอกมาหรือเปล่านะฮะผิวมันแบบเนียนๆนิ่มๆเนาะแบบสุกกำลังพอดีน่ากินมากมาลองแกะดูเฮ้ยคืออะไรอะน้ำกระเด็นใส่ตาครับเขาเรียกแตกใส่ตาก ระชอกเฮ้ยแกะง่ายนะมันนิ่มเนาะนิ่มเฮ้ยเข้ามาในปากเนี่ยเป็นหวานก่อนแต่พอเราเริ่มเคี้ยวมันจะมีความเปรี้ยวตามมาถือว่ารสชาติดีมากๆรสชาติจะขออีกชิ้นแล้วกันแม่หวานอมเปรี้ยวนี่สิเขาเรียกว่าส้มสายน้ำผึ้งของแท้ครับผมขออีกชิ้นแล้วกันก็สำหรับใครที่สนใจส้มสายน้ำผึ้งอร่อยดีๆแบบนี้นะครับก็สั่งซื้อได้เลยนะครับที่ Facebook สวนส้มกำนันปั่นนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทานต่อนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันเปรี้ยวปากมากๆอ่ะต้องชิ้นนี้ละขออีกชิ้นแล้วกันขออีกชิ้นแล้วกัน
เอาละครับหลังจากที่เรากางทาร์ปแล้วก็จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อาบน้ำหอมๆพร้อมนอนแต่ยังนอนไม่ได้นะฮะเพราะว่าท้องเรายังไม่อิ่มนะฮะเราต้องเติมข้าวไปในท้องสักหน่อยเดี๋ยวมันจะได้นอนหลับสบายนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำอาหารกันเพราะว่าหลายๆคลิปมายังไม่เคยเห็นพอดทำอาหารนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเมนูพิเศษวันนี้ที่พอดจะทำนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเมนูประจำตระกูลของพอดนะฮะมีมามากกว่า50 ปีนะฮะเมนูนี้นะครับผมป้ามันชื่อเมนูอะไรนะ อันนี้มันเป็นอาหารอินเดีย ฮะ มันชื่อเมนูพีกระปัดสุไมอรีดอย คืออะไรอ่ะ ผัดกะหล่ำปีใส่หมูอร่อยดี ชอบพีกะลัมปัสสมอยอลีดอยสมอยอลีดอยเอาง่ายๆก็คือผัดกะหล่ำปีฮะเมนูประจำตระกูลนะฮะเรียกได้ว่าทำมากว่า 50 ปี และประเด็นคือพอต้องกินทุกเช้าทำกินเองประจำครับผมมันต้องใส่กระเทียมป่ะหรือใส่อะไรใส่อะไรก่อนครับผม ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันก่อน แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมรู้เรื่องใส่กะหล่ำปีโอเค ก็ใส่ใจก็ใส่ใจก็ใส่ใจ 君の虜になってしまえばきっとこの ไอ้จริงทำประจำฮะมันเป็นคอนเทนต์นี่แหละผมก็พูดไปงั้นแหละกะหล่ำปีนะฮะเราจะใช้การแบบว่าฉีกออกมาให้มันพอดีคำนะฮะนี่ฮะพอดีคำ นี่เราก็แกะแบบว่าออกมาอย่างนี้เลย ต่อไปที่ขาดไม่ได้มันต้องมีกระเทียมแล้วเดี๋ยวเรามาซอยกระเทียมมันครับ เอ้ยหยุดเล่นแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับผม จริงๆแล้วป้าต้องมาทำด้วยนะเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ให้พอดทำเพราะว่ามันเป็นเมนูที่ผมทำประจำฮะการทำอาหารไม่มีตายตัวครับผมไม่มีใครมาบอกเลยเฮ้ยมันต้องหั่นกระเทียมอย่างนี้มันต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้สบายใจที่เรากินนะฮะเพราะเราทำกินเองอ่ะเราซอยกระเทียมเสร็จแล้วกระเทียมเข้าตาไปตาอีกไฟเรียบร้อยแล้วเราใส่กระเทียมลงไปเอาให้กระเทียมมันเหลืองๆนิดนึงหอมพอไฟร้อนได้ที่เราก็ใส่เห็ดลงไปหน่อยเห็ดไปก่อนนิดเดียวไม่ต้องเยอะมากเห็ดปีครับใส่เลยปรุงเลยปรุงตามใจฮะใช่ไม่ต้องยากมากนิดนึงขออนุญาตนะฮะอร่อยว่ะทำอาหารนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ใส่ผงชูรสนะครับผมใส่รสดี ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเริ่มหิวแล้วฮะ ชื่อเมนูเลยนะ ผัดกะหล่ำปีใส่น้ำปลาทำมาเยอะๆ เป็นเดิม ไม่เหมือนหิวแล้ว เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าครับผมไปร้อน อร่อยสิ อร่อยมากๆไม่คิดว่าฝีมือตัวเองจะดีขนาดนี้นะฮะน่ากินไหมก็สำหรับใครที่ชอบนะก็คอมเมนต์มาได้ในคลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับที่ช่องของพอสนะฮะพอสลันชาแนลแล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขออนุญาตไปทานข้าวเก็บบรรยากาศการกางเต็นท์ฟิลซะหน่อยนะฮะบรรยากาศตอนนี้ก็ชิลๆนะพี่นะชิลมากขออนุญาตไปทานข้าวให้อิ่มก่อนนะครับผมไว้เดี๋ยวพอจะไปที่ไหนต่อก็เดี๋ยวเจอกันนะครับเค็ม อร่อยเค็มอร่อยต้องทิพรสเว้ยเวลาผัดอะไรพวกเนี้ย